ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าว TRN TV สวัสดีครับเรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้นั้นครับจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับทั้งความเชื่อและก็เกี่ยวกับทั้งการเตือนภัยซึ่งความเชื่อนั้นครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนิทานของความฝันบุคคลหนึ่งส่วนเรื่องราวของการเตือนภัยนั้นจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเตือนภัยที่จะเน้นไปในเรื่องราวของข่าวสารสถานการณ์บ้านเมืองไทยณปัจจุบันนี้ครับซึ่งท่านผู้ชมครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเตือนภัยนั้นก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องราวของจังหวัดต่างๆในประเทศไทยด้วยกรุณารับฟังไปพร้อมกันนะครับแล้วก็กรุณาช่วยบอกด้วยว่าท่านอยู่จังหวัดไหนแล้วจะเป็นการดีมากๆถ้าพิมพ์ชื่อเล่นของท่านเอาไว้ด้วยนะครับครอบครัวคนอ่านข่าวท่านอื่นๆที่เข้ามารับฟังรับชมเกี่ยวกับความคิดเห็นนั้นจะได้รับทราบไปพร้อมกันครับว่ามีครอบครัวคนอ่านข่าวแต่ละท่านอยู่ภาคไหนกันบ้างยังปลอดภัยสบายใจดีกันอยู่ไหมเอาละครับทุกท่านครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับก่อนจะรับฟังกันกรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ถือว่ารับฟังเอาไว้เพื่อเป็นการเตือนสติเตือนการกระทำในแต่ละวันของพวกเราให้เรานั้นใช้ชีวิตบนความไม่ประมาทครับและไหนๆก็เข้ามาแล้วครับกรุณาช่วยกดไลค์กดติดตามและกดรูปกระดิ่งเพื่อได้รับทราบเรื่องราวข่าวสารใหม่ๆที่น่าประทับใจได้ทุกๆวันครับมารับฟังไปพร้อมกันให้จนจบแล้วตอนสุดท้ายเรามาพูดคุยกันครับขอเชิญรับฟังเกี่ยวกับนิทานความฝันดังต่อไปนี้ได้เลยครับเมื่อคืนนี้นั้นได้มีการสวดมนต์และภาวนาพอใกล้เที่ยงคืนก็เข้านอนและภาวนาต่อแต่ทว่าครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านเจ้าจิตใจที่ช่างคิดช่างฝันนี้นั้นมันก็ดันมาทำงานได้ปรากฏภาพว่ามีชายคนหนึ่งปรากฏตัวอยู่พร้อมกับลูกโลกจำลองหนึ่งลูกชายบุคคลดังกล่าวคนนั้นได้บรรยายถึงเหตุการณ์ในอนาคตให้ข้าพเจ้าได้รับฟังและในขณะเดียวกันนั้นยังใช้ไม้ชี้ลูกโลกประกอบคำบรรยายเชกดังเช่นคุณครูได้สอนหนังสือเด็กนักเรียนยังไงอย่างนั้นโดยที่ชายปริศนาคนดังกล่าวนั้นได้กล่าวว่าในปีคศ20แต่ทว่าไม่มั่นใจมากนักแต่สิ่งที่แน่ใจเลยคือตอนนั้นจำได้ชัดเจนและก็รู้ตัวว่าตนเองนั้นฝันอยู่โดยได้ย้ำตนเองว่าจะต้องจำให้ได้ว่าเมื่อตื่นมานั้นจะมีพื้นที่ของโลกณจุดนั้นแถบนี้จะมีการนูนขึ้นมาและจะปลอดภัยจากภาวะน้ำท่วมภัยพิบัติใหญ่ต่างๆทุกท่านครับทันใดนั้นเองลูกโลกก็ได้ขยายใหญ่ขึ้นจนกระทั่งเห็นพื้นดินเป็นสีน้ำตาลส่วนรอบๆพื้นดินนั้นครับได้เห็นภาพหยดน้ำกระจัดกระจายซึ่งชายปริศนาคนนั้นก็ได้มีการบรรยายต่อไปเรื่อยๆจนมีการพูดถึงการป้องกันสารพิษที่กำลังปกคลุมโลกและก่อให้เกิดอันตรายเป็นอย่างมากโดยมีใจความว่าการปิดปากปิดจมูกด้วยหน้ากากนั้นเอาไม่อยู่จะต้องมีการใช้วัสดุที่คล้ายผ้าใบแต่ต้องมีความหนาประมาณถึง5 นิ้วมามุงทับหลังคาบ้านอีกทีและผ้าใบนั้นจะยัดด้วยใยแก้วใยดูดซับสารรังสีเคมีต่างๆจนได้มีความหนาถึง5 นิ้วและมีการสาธิตการยัดใยแก้วในผ้าใบโดยข้าพเจ้านั้นได้ไปช่วยใส่ใยแก้วด้วยและนี่ครับทุกท่านเป็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับนิทานในเรื่องแรกที่ว่ามีชายปริศนา1 คนได้มีการมาพร้อมกันกับลูกโลกจำลองขณะเดียวกันนั้นได้มีการถือไม้มาชี้แล้วก็บรรยายไปด้วยเกี่ยวกับเรื่องราวของโลกว่าจะมีจุดไหนที่เกิดน้ำท่วมจะมีจุดไหนที่เกิดแผ่นดินนูนสูงขึ้นมาจนพ้นภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆนานาซึ่งทั้งนี้ครับก็ยังได้มีการบรรยายกันไปแบบเรื่อยๆเลยของชายปริศนาคนดังกล่าวนั้นโดยชายปริศนาในความฝันคนนั้นได้มีการบรรยายถึงเกี่ยวกับสารเคมีต่างๆที่อยู่บริเวณโดยรอบโดยได้มีการย้ำว่าการใส่ผ้าปิดปากต่างๆนั้นจะเอาไม่อยู่และถ้าจะป้องกันสารเคมีต่างๆได้จะต้องใช้วัสดุที่คล้ายๆกับผ้าใบโดยมีความหนาถึง5 นิ้วและข้างในความหนาประมาณถึง5 นิ้วนั้นจะต้องเต็มไปด้วยใยแก้วเพื่อที่จะป้องกันสารกัมมันตภาพรังสีต่างๆ
วัสดุนี้นั้นจะต้องถูกปกคลุมกับตัวหลังคาบ้านเพื่อที่จะได้ปลอดภัยและเอาอยู่กับสถานการณ์ณตอนนั้นนี่ครับทุกท่านก็คือคนอ่านข่าวสรุปให้ทุกท่านได้รับฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าอาจจะมีบางคนที่รับฟังกันแบบการเล่านิทานแล้วอาจจะไม่เข้าใจแต่บางคนนั้นอาจจะเข้าใจในการอธิบายแบบเป็นแนวอธิบายข่าวอะไรแบบนี้นะครับทุกท่านครับก็ถ้าหากว่าใครที่เข้าใจตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ที่คนอ่านข่าวได้มีการเล่านิทานให้ทุกท่านได้รับฟังก็ลองพูดกันมาดูนะครับว่าแบบนี้ฉันก็เข้าใจแล้วผมก็เข้าใจแล้วหรือว่าถ้าใครที่เข้าใจแบบเป็นการเล่าแบบอธิบายแบบช่วงที่2ที่คนอ่านข่าวได้มีการอธิบายแบบสรุปไปให้ทุกท่านได้ฟังไปเมื่อครู่นี้ก็ลองพิมพ์กันมาดูนะครับว่าใครเข้าใจแบบไหนแบบแรกที่เป็นการนำเสนอแบบเล่านิทานหรือว่าแบบ2ที่เป็นการนำเสนอแบบสรุปทุกท่านครับไม่ว่าจะแบบไหนก็แล้วแต่ใครจะเข้าใจแบบไหนก็ตามหรือว่าจะเข้าใจทั้ง2แบบเลยก็ยิ่งดีทั้งนี้ครับก็ถือว่าได้รับทราบข่าวสารทั่วถึงกันทุกคนถ้ายังไงขอกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆแล้วก็ท่านผู้ที่ได้จัดทำเนื้อหาแล้วก็เรียบเรียงข้อมูลนิทานเรื่องนี้ให้ประชาชนได้รับฟังกันด้วยนะครับร่วมกันสาธุอนุโมทนาเป็นบุญไปร่วมกันครับท่านผู้ชมทุกท่านครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคนครับก่อนจะรับฟังเนื้อหาเรื่องราวกันต่อไปนั้นใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กรุณาช่วยกดไลค์ให้กำลังใจคนอ่านข่าวกันด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับตอนท้ายคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดคุยกันครับเรื่องราวถัดไปนั้นจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธาตุทั้ง4ครับเชิญรับฟังไปพร้อมกันได้เลยครับธาตุ4แปรปรวนทุกท่านครับภัยธรรมชาตินั้นเกิดจากธาตุทั้ง4นั่นก็คือดินน้ำลมไฟได้มีการแปรปรวนเพื่อปรับสมดุลโลกอะไรที่หนักจึงจะต้องสกัดออกและจะปรับรุนแรงมากยิ่งขึ้นพลังแห่งจิตนั้นจะเข้ามาควบคุมมวลรวมของโลกเมื่อมวลรวมของจิตที่สะสมนั้นมีสารสีดำนั่นก็คือกิเลสมากตัวกิเลสนี่เองครับท่านผู้ชมทุกท่านย่อมสร้างความเร่าร้อนจนกระทั่งไปกระแทกธาตุทั้ง4ให้ปั่นป่วนธรรมชาตินั้นจึงจะต้องปรับสมดุลใหม่ดังนั้นครับการรู้พิกัดปัจจัยเสี่ยงและที่อยู่ของเครื่องมือการทำลายและการปรับธาตุโลกย่อมจะทำให้เรานั้นเตรียมการป้องกันรับมือหลีกเลี่ยงการเสียหายอันตรายให้ปลอดภัยไปยิ่งขึ้นทุกท่านครับถ้าหากว่าเรารับฟังกันไปแบบเพลินๆก็อาจจะไม่ได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ที่ได้มีการแทรกปะปนอยู่ด้วยในเรื่องราวนี้ดังนั้นครับคนอ่านข่าวจึงจะขออนุญาตย้ำให้ทุกท่านว่าให้ตั้งใจรับฟังและก็ใช้สติคิดวิเคราะห์ไปด้วยเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้เพราะว่าถ้าหากว่าเรารับฟังกันดีๆไม่ใช่แค่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธาตุทั้ง4อย่างเดียวไม่ใช่แค่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพลังจิตอย่างเดียวแต่มันเกี่ยวกับเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับเอาละครับทุกท่านครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคนตั้งใจรับฟังกันอย่างมีสติในย่อหน้าต่อไปพร้อมๆกันนะครับทุกท่านครับภัยจากธาตุดินแปรปรวนนั่นคือแผ่นดินไหวเราทุกคนนั้นครับจะต้องรับรู้ว่าบ้านที่เราอยู่นั้นอยู่ในเขตรอยเลื่อนรอยแยกของแผ่นดินหรือไม่ซึ่งส่วนใหญ่นั้นครับจะอยู่ในแถบภาคเหนือเช่นแถบ2เชียงนั่นคือเชียงใหม่เชียงรายใครที่อยู่2เชียงนี้บอกกันด้วยนะครับต่อไปนะครับ2ลำนั่นคือลำปางลำพูนและแม่ฮ่องสอนน่านตากแพร่กำแพงเพชรอุตรดิตถ์ซึ่งถ้าหากว่าครอบครัวคนอ่านข่าวท่านไหนที่อยู่ในโซน2ลำนี้ก็กรุณาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับต่อไปครับทุกท่านครับจะเป็นในส่วนของภาคตะวันตกนั่นก็คือกาญจนบุรีสุพรรณบุรีอุทัยธานีใครที่อยู่3โซนนี้กรุณาบอกกันด้วยนะครับต่อไปครับเป็นภาคใต้กระบี่พังงาระนองชุมพรสุราษฎร์ธานีประจวบคีรีขันธ์ทุกท่านครับภาคใต้ใครที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเหล่านี้กรุณาบอกกันด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ชายทะเลมากแล้วก็เป็นโซนที่อยู่ล่างสุดนะครับของประเทศไทยของเราถ้ายังไงเอาใจช่วยไปด้วยกันนะครับทุกท่านครับทุกท่านครับในเรื่องราวของธรณีและปัตตภีนั้นสำคัญยิ่งนักเพราะว่าเป็นฐานราก
ดังนั้นครับเมื่อใดที่ธรณีพิโรธสั่นไหวย่อมส่งผลต่อทุกๆสิ่งที่กำลังตั้งอยู่ไม่ว่าจะเป็นน้ำทะเลมหาสมุทรสิ่งก่อสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำล้วนแล้วแต่จะส่งผลให้มีปัญหาตามกันมาดังเช่นเกิดภัยจากธาตุน้ำที่แปรปรวนนั่นคือคลื่นสึนามิน้ำป่าเขื่อนรั่วเขื่อนแตกดังนั้นครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านเรานั้นจะต้องรับรู้ว่าบ้านที่เราอยู่ในเขตชายฝั่งทะเลหรือไม่ส่วนใหญ่นั้นอยู่ในภาคตะวันออกและภาคกลางซึ่งก็จะมีจันทบุรีชลบุรีระยองตากสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามและยาวไปจนถึงภาคใต้เกือบทั้งหมดเราจะต้องรับรู้ว่าบ้านที่เราอาศัยอยู่นั้นอยู่ใต้เขื่อนหรือว่าอยู่ในร่องน้ำธรรมชาติที่ว่าจะเป็นน้ำจากภูเขานั้นไหลผ่านและใต้เขื่อนที่มีรอยเลื่อนแผ่นดินไหวอยู่หรือไม่ซึ่งถ้าเกิดว่ามีรอยเลื่อนแผ่นดินมากหรือว่าฝนตกมามากเขื่อนรับน้ำไม่ไหวก็จะต้องปล่อยออกหรือว่าถ้าคันดินเขื่อนชำรุดบิดเบี้ยวแล้วพังลงมามวลน้ำในเขื่อนที่มหาศาลย่อมไหลมาอย่างรุนแรงแม้นว่าเป็นจังหวัดที่ไม่มีเขื่อนตั้งอยู่ก็ตามแต่ว่าเป็นทางผ่านของน้ำแล้วมีแม่น้ำสายใหญ่ทั้งปิงวังยมน่านก็ย่อมจะเสี่ยงต่อน้ำท่วมเช่นนครนายกนครสวรรค์อุตรดิตถ์สุโขทัยแม่น้ำบางปะกงฉะเชิงเทราดังนั้นนะครับทุกท่านครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคนบ้านเรือนที่อยู่ใต้เขื่อนหรือว่าในทางเดินของน้ำย่อมน่าเป็นห่วงเช่นบ้านอยู่ใต้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่ตั้งอยู่ในลพบุรีและสระบุรีใต้เขื่อนวชิราลงกรณ์เขาแหลมและเขื่อนศรีนครินทร์ในจังหวัดกาญจนบุรีเขื่อนภูมิพลในจังหวัดตากเขื่อนกิ่วลมในจังหวัดลำปางเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์เขื่อนขุนด่านปราการชนจังหวัดนครนายกรวมไปทั้งเขื่อนทางอีสานเช่นเขื่อนจุฬาภรณ์จังหวัดชัยภูมิทั้งนี้ครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านก็ยังมีการรวมไปจนถึงเขื่อนที่อยู่ปลายน้ำที่รับน้ำจากเขื่อนใหญ่ๆก่อนที่จะลงสู่ทะเลอ่าวไทยนั่นก็คือเขื่อนพระราม6จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทคนอ่านข่าวขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วก็สมมุตินะครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านขออนุญาตสมมุติว่าเขื่อนเจ้าพระยารับน้ำไม่ไหวแล้วน้ำนั้นย่อมไหลลงสู่จังหวัดทางน้ำนั่นคือสิงห์บุรีพิจิตรอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพสมุทรปราการและถ้าโชคร้ายถ้าช่วงนั้นเกิดมีน้ำทะเลหนุนสูงหรือว่ามีคลื่นยักษ์มาดันไว้ดังนั้นแล้วจังหวัดปลายน้ำจะอยู่กันอย่างไรถูกขนาบทั้งน้ำจากเขื่อนและก็น้ำจากทะเลจะอยู่ในน้ำหรือไม่ทุกท่านครับเขื่อนจีนนั้นมีการใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งได้ตั้งอยู่บนเหนือหัวสันขวานของไทยถ้าหากว่าวันใดปล่อยน้ำลงมาแบบมหาศาลจากน้ำล้นรั่วหรือว่าแตกจังหวัดริมโขง8จังหวัดย่อมน่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันให้ดูภาพข่าวน้ำท่วมปีนี้นะครับทุกท่านว่ามีการท่วมจังหวัดใดบ้างปีต่อไปนั้นก็จะมาในเส้นทางแบบนั้นเป็นร่องน้ำที่ไหลท่วมทับรอยปัจจุบันนั่นเองและนี่ไงครับทุกท่านครับเป็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่แค่เพียงว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเพียงอย่างเดียวนะถึงบอกและก็ย้ำให้ทุกท่านนั้นรับฟังกันโดยใช้สติและก็ใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์ไปด้วยฟังแล้วเป็นอย่างไรล่ะมีการวิเคราะห์นะครับตั้งแต่เรื่องราวของธรณีปัตตภีซึ่งนั่นก็คือแผ่นดินนั่นเองครับโดยในเรื่องนี้นั้นครับได้มีการใช้คำว่าธรณีและปัตตภีพิโรธซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้มีการอธิบายไว้แล้วว่าคือแผ่นดินไหวซึ่งถ้าหากว่าใครที่ตั้งใจรับฟังกันตั้งแต่แรกดังที่คนอ่านข่าวนั้นแนะนำให้ตั้งใจรับฟังกันก็ย่อมจะรู้นะครับว่าทุกอย่างที่กำลังมีการเกิดขึ้นในเรื่องราวโดยเฉพาะเกี่ยวกับน้ำท่วมณปัจจุบันนี้นั้นเกิดมาจากมีการแผ่นดินไหวจนมีการส่งผลกระทบไปในด้านหลายๆอย่างนะครับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นทำให้มวลน้ำมีการเกิดคลื่นยักษ์
แล้วจากนั้นก็มีน้ำไหลออกมาตามร่องน้ำตามลายของน้ำพอไหลมาเรื่อยๆมันก็ไหลอยู่ทางเดิมกันแบบเรื่อยๆซึ่งในใจความเรื่องนี้นั้นครับทุกท่านครับได้มีการแนะนำให้ไปย้อนดูข่าวเกี่ยวกับน้ำท่วมในอดีตว่ามีการท่วมจังหวัดไหนบ้างมาจากเส้นไหนอะไรยังไงกันบ้างแล้วพอปีต่อๆไปก็ล้วนแล้วแต่และก็ย่อมที่จะมาในเส้นทางนั้นๆเดิมๆเพราะว่ามันเป็นทางของน้ำแต่เราก็จะต้องดูนะครับว่าเป็นร่องน้ำที่เกิดจากธรรมชาติหรือว่าที่มาจากเขื่อนหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องรู้นะครับว่าเราเนี่ยอยู่ในจุดไหนอยู่ในรอยแยกหรือเปล่าอยู่ในระดับเท่าไหร่ของมวลน้ำนะครับผมซึ่งเรื่องราวพวกนี้นะครับทุกท่านครับถ้าหากว่าเราพูดกันตามวิทยาศาสตร์เนาะเราสามารถไปหาข้อมูลได้นะครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านครับว่าตอนเนี้ยเราอยู่จังหวัดไหนตอนเนี้ยที่ตั้งของเรานั่นน่ะเป็นที่แบบไหนเป็นที่ราบลุ่มหรือเปล่าเป็นที่เนินสูงหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่ที่มันเป็นหลุมลึกระหว่างภูเขาอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่ารับฟังไว้แล้วเกิดสติเกิดความรู้ใครที่อยู่ในจังหวัดไหนกรุณาพิมพ์บอกกันด้วยนะครับจะบอกว่าเป็นภาคไหนก็ได้นะครอบครัวท่านอื่นๆจะได้รับทราบกันด้วยว่าแต่ละจังหวัดนั้นยังปลอดภัยสบายดีกันอยู่ไหมหรือว่าบ้านของท่านอยู่จังหวัดนี้แล้วเคยน้ำท่วมมาแล้วก็มาบอกกันได้นะแล้วจะดีมากๆเลยถ้าหากว่ามีการบอกว่าดิฉันไม่เคยน้ำท่วมเยอะขนาดนี้เลยที่ผ่านมานั้นดิฉันอาจจะไม่เคยน้ำท่วมมาเป็นหลายปีแล้วแต่ปีนี้มาน้ำท่วมอะไรทำนองนี้นะครับท่านอื่นๆเขาจะได้รับทราบอย่าลืมนะครับใส่จังหวัดเอาไว้ด้วยจะได้รับรู้ว่าอยู่จังหวัดไหนกันบ้างจะได้เตือนภัยให้กับกันและกันนะครับใส่ชื่อเล่นเอาไว้ด้วยนะครับครอบครัวคนอ่านข่าวจะได้เรียกกันถูกนะครับทุกท่านครับและที่ฟังไปเมื่อครู่นี้นั้นก็เกิดจากภัยที่เกิดจากธาตุน้ำในการแปรปรวนซึ่งก่อนจะเกิดธาตุน้ำแปรปรวนนั้นก็เกิดมาจากธาตุดินแปรปรวนก่อนนะครับในส่วนลำดับถัดไปนั้นครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธาตุไฟแล้วนะครับโอ้โหทุกท่านครับขนาดว่าธาตุน้ำยังว่าน่าเป็นห่วงแล้วธาตุไฟจะขนาดไหนกันเชียวรับฟังไปพร้อมกันให้จนจบนะครับท่านผู้ชมครับภัยจากธาตุไฟแปรปรวนก็เช่นภูเขาไฟระเบิดพอได้ยินเกี่ยวกับภูเขาไฟระเบิดแล้วก็อาจจะน่ากลัวนะครับทุกท่านครับแต่ทว่าประเทศไทยของเรานั้นไม่น่าเป็นห่วงครับก็คงจะมีแต่ฟ้าแลบฟ้าผ่าเสียงดังรุนแรงแต่ที่น่ากลัวแล้วก็เป็นข้อยกเว้นเลยก็คือไฟที่อยู่เหนือการควบคุมไฟจากฟ้าแสงจากลูกไฟและแสงแห่งจักรวาลพอรับฟังดูแล้วอาจจะเข้าใจยากนะครับซึ่งคนอ่านข่าวเนี่ยตีความได้ว่าอาจจะเกิดจากอุกกาบาตหรือว่าอาจจะเกิดจากอะไรที่มันหล่นลงมาจากฟ้าแล้วอาจจะทำให้เกิดการเป็นไฟลุกนะครับผมซึ่งก็มีข่าวออกมากันอย่างเยอะนะครับแล้วก็เมื่อหลายพันล้านปีก่อนนะครับโลกของเรานั้นก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวของอุกกาบาตด้วยและนี่ครับก็ถือว่าเป็นการเตือนภัยที่มีการอ้างอิงมาจากวิทยาศาสตร์แล้วก็ธรรมชาติของโลกมนุษย์ครับลำดับถัดไปนั้นครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภัยจากธาตุลมแปรปรวนซึ่งก็จะเป็นพวกลมพายุต่างๆนะครับประเทศไทยของเรานั้นได้ตั้งอยู่ในภูมิศาสตร์ที่ค่อนข้างปลอดภัยครับที่เขียนมานั้นได้อิงหลักธรณีวิทยาหลักภูมิศาสตร์ที่ตั้งที่มีข้อมูลบันทึกเอาไว้อยู่แล้วข้าพเจ้าเพียงแต่นำมาร้อยเรียงให้เป็นภาษาที่อ่านง่ายเพียงเท่านั้นเองร่องรอยทางน้ำรอยแยกแผ่นดินในปัจจุบันย่อมพยากรณ์สู่ภาพในอนาคตและนี่ครับทุกท่านก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับธาตุทั้ง4ท่านผู้ชมทุกท่านครับท่านรับฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของธาตุทั้ง4ดินน้ำลมไฟแล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างอย่าลืมนะครับคอมเมนต์กันมาด้วยพูดคุยกันมาได้เลยแล้วก็พิมพ์ชื่อเล่นของท่านด้วยเพราะว่าคนอ่านข่าวจะได้เรียกท่านถูกนะครับและก่อนจะเข้าสู่ในเรื่องราวลำดับถัดไปนั้นครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กรุณาช่วยกดไลค์ให้กำลังใจคนอ่านข่าวกันด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกรุณากดติดตามมาเป็นครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยกันเถอะนะครับในเรื่องราวถัดไปนั้นครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมิติแล้วครับเรื่องนี้อาจจะรับฟังดูแล้วน่าพิศวงแล้วก็ชวนกันงุนงง
ถ้ายังไงก็ขอให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไปพร้อมกันครับขอเชิญรับฟังไปพร้อมกันได้เลยครับมิติที่เราอยู่คือมิติที่3กว้างยาวสูงอยู่กับเวลาที่เดินตามแสงหากว่าเราเคลื่อนที่เร็วกว่าแสงจะย้อนไปเห็นอดีตได้ดังนั้นครับถ้าเราบินรอบโลกด้วยความเร็วมากกว่าแสง10นาทีเรานั้นจะกลับมายังจุดเดิมเมื่ออดีต10นาทีนั้นและจิตนี่แหละที่มีความเร็วมากกว่าแสงมากนักถ้าจิตมีคุณภาพจะย้อนไปอดีตอนาคตได้หมดท่านผู้ชมครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคนอดีตปัจจุบันและอนาคตนั้นทับซ้อนกันแต่ละคนนั้นมิติมนุษย์สามารถที่จะย้อนเวลาได้โดยวิธีการในการเดินทางเร็วกว่าแสงทะลุมาอีกมิติหรือว่าการเวลาอาจจะรับฟังดูแล้วชวนสงสัยแต่ทว่าครับทุกท่านเมื่อเรานั้นมองดูดวงดาวดวงจันทร์บนฟากฟ้าที่ห่างไกลสิ่งที่เห็นนั้นไม่ใช่ดวงดาวในปัจจุบันแต่คืออดีตของดวงดาวทั้งนี้ครับกว่าแสงจะวิ่งมากระทบกับดวงตาของเราใช้เวลานานสิ่งที่เราเห็นนั้นคือดวงดาวในอดีตดังนั้นครับทุกท่านเมื่อเราไปในสถานที่บางแห่งเช่นอยุธยาแล้วได้ยินเสียงดาบและเห็นภาพการสู้รบของทหารโบราณนั่นเป็นเสียงของการรบกันในสมัยสงครามอยุธยาในอดีตและเสียงภาพมันได้เล็ดลอดข้ามมิติเวลามาโอ้โหทุกท่านครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคนท่านฟังดูแล้วท่านรู้สึกอย่างไรจะต้องขอบอกก่อนนะครับทุกท่านครับยามเมื่อยังเยาว์วัยคนอ่านข่าวนั้นชื่นชอบเป็นอย่างมากครับเกี่ยวกับเรื่องราวของสารคดีแล้วก็วิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์โดยเฉพาะในเรื่องของจักรวาลโดยคนอ่านข่าวครับได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของแสงโดยที่คนอ่านข่าวรู้นะครับก็คือว่าถ้าหากว่าเราสามารถเดินทางเร็วกว่าแสงได้เราจะสามารถย้อนเวลาได้หรือว่าอาจจะสามารถข้ามไปในอนาคตอีกมิติหนึ่งได้อันเนี้ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เลยนะทุกท่านนะเป็นสารคดีของฝรั่งเขาที่ได้มีการทำเกี่ยวกับเรื่องราวของการเดินทางข้ามเวลาแล้วได้มีการตีพิมพ์มาเป็นสารคดีเผยแพร่ไปสู่ทั่วโลกครับแล้วพอคนอ่านข่าวมารับฟังเกี่ยวกับนิทานเรื่องนี้ที่เราได้รับฟังไปพร้อมกันนี้มีการสอดคล้องกันอย่างมากเลยครับทุกท่านครับก็เลยทำให้คนอ่านข่าวเนี่ยรู้สึกขนลุกไปพร้อมๆกันกับครอบครัวคนอ่านข่าวณตอนนี้เลยครับซึ่งถ้าหากว่าครอบครัวคนอ่านข่าวท่านไหนนะครับที่ไม่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องราวของการเดินทางข้ามเวลาที่ได้มีการทดลองและได้เกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้ทุกท่านครับเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าคนอ่านข่าวนั้นพูดความจริงกรุณานะครับลองไปพิมพ์ใน Google ดูนะว่าเครื่องยิงอะตอมทุกท่านนะจำไว้นะแล้วไปพิมพ์ใน Google เพื่อพิสูจน์ได้เลยเกี่ยวกับคำว่าเครื่องยิงอะตอมคนอ่านข่าวขออนุญาตพูดสักนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ในเครื่องยิงอะตอมนี้นั้นครับจะเป็นการยิงประจุบวกและประจุลบเข้ามาชนกันโดยที่ความเร็วในการที่จะเข้ามาชนกันเนี่ยจะมีความเร็วเทียบเท่ากับแสงหรือว่าณปัจจุบันนี้อาจจะเป็นความเร็วแสงเลยก็เป็นได้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับสาเหตุที่นักวิทยาศาสตร์อยากจะให้ประจุบวกและประจุลบหรือก็คืออะตอมเนี่ยมันมาชนกันเพราะอะไรนั่นก็คือว่าจะได้ทำให้เห็นว่ามีการเกิดหลุมดำจริงๆหรือไม่เพราะว่านักวิทยาศาสตร์ระดับโลกนั้นเชื่อกันว่าเมื่อเกิดหลุมดำขึ้นมาหลุมดำหรือว่ารูหนอนนั้นสามารถที่จะข้ามไปอีกภพหนึ่งข้ามไปอีกมิติหนึ่งนั่นเองครับเป็นยังไงทุกท่านฟังดูแล้วขนลุกไหมคนอ่านข่าวขนลุกมากๆนะใครที่จะหาว่าไม่เชื่อใครที่จะบอกว่าพูดไปเรื่อยหรือว่ามั่วทุกท่านครับไปพิมพ์ใน YouTube ได้เลยนะพิมพ์ว่าเครื่องยิงอะตอมหรือว่าพิมพ์ได้เลยว่าสารคดีเกี่ยวกับการย้อนเวลาซึ่งก็จะมีเครื่องยิงอะตอมนี่แหละครับปรากฏออกมาให้ทุกท่านได้เห็นกันขออภัยจริงๆนะครับที่คนอ่านข่าวนั้นพูดยาวกันหน่อยซึ่งคนอ่านข่าวเนี่ยชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยเกี่ยวกับเรื่องราวของมิติอีกจักรวาลหนึ่งหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องราวของดาราศาสตร์แล้วก็ดวงดาว
แล้วในคลิปวิดีโอนี้นั้นก็ได้มีการพูดถึงโดยได้มีการสอดแทรกเกี่ยวกับเรื่องราวของความเชื่อเรื่องราวของศาสนาและเรื่องราวของพลังจิตทุกท่านครับถ้าเราลองฟังดูแล้วเนี่ยมันมีการสอดคล้องกันอย่างมากๆเลยนะครับในเรื่องราวของความเชื่อในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์และสิ่งที่จะเร็วที่สุดโดยที่มนุษย์สามารถสร้างขึ้นได้ทุกๆคนนั้นนั่นก็คือจิตใจในที่นี้นั่นก็คือความคิดนั่นแหละครับตอนนี้เราลองจินตนาการดูนะว่าเราอยากไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วทันใดนั้นครับเราก็คิดออกเลยว่าเราไปที่นั่นแล้วลองคิดดูนะมันเร็วมากๆเลยนะทุกท่านนะมันเร็วแบบเร็วมากอะลองคิดดูว่าเราอยากจะไปจ่ายตลาดเนี่ยเราก็อยู่ที่ตลาดละลองคิดดูนะว่าเราอยากจะไปเซเว่นเนี่ยเราอยู่ที่เซเว่นละคือแค่ความคิดอะว่าเราคิดไปอยู่ที่นั่นจิตเราไปอยู่ที่นั่นมันก็รวดเร็วซะเหลือเกินครับทุกท่านครับและนี่ครับจึงเป็นสาเหตุที่ในเรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้นั้นมีการเปรียบเทียบระหว่างจิตใจนั่นก็คือความรู้สึกนึกคิดมาเทียบกับเรื่องราวของความเร็วแสงซึ่งในวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยความเร็วแสงถ้าใครที่ทำได้ในความเร็วแสงก็จะสามารถย้อนเวลาได้แล้วก็สามารถข้ามไปอนาคตได้แล้วมนุษย์นั้นสามารถที่จะทำอะไรได้เร็วเทียบเท่ากับความเร็วแสงได้นั่นก็คือจิตใจโอ้โหขออภัยจริงๆนะครับถ้าหากว่าคนอ่านข่าวพูดอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ในคลิปวิดีโอนี้ขอกราบประทานอภัยจริงๆคนอ่านข่าวเนี่ยฟังแล้วก็ขนลุกไปตามๆกันเลยกับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคนถ้ายังไงก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงกับทุกท่านที่ได้มีการจัดทำแล้วก็เรียบเรียงเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ทุกท่านครับการที่ทุกคนได้เข้ามารับฟังได้เข้ามากดไลค์หรือว่ากดติดตามและรวมทั้งกดรูปกระดิ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์คลิปวิดีโอนี้ในการต่อเติมช่องนี้ในการพัฒนาและก็ติดตามข่าวสารสถานการณ์ของโลกใบนี้ครับโดยเฉพาะประเทศไทยเราทุกคนนั้นจะก้าวไปด้วยกันได้ไกลถ้าหากว่าเราสามัคคีแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจไปด้วยกันไปได้ไกลครับพอพูดมายาวขนาดนี้แล้วครับถ้าคนอ่านข่าวจะบอกว่าขออนุญาตหยุดพักเกี่ยวกับเรื่องราวของความคิดเห็นครอบครัวคนอ่านข่าวซึ่งถ้าคนอ่านข่าวพูดแบบนี้ก็คงจะทำให้ครอบครัวคนอ่านข่าวหลายๆท่านที่ฟังมาจนถึงณตอนนี้มีความน้อยอกน้อยใจเป็นอย่างมากดังนั้นครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้สบายใจกันได้เลยแม้ว่าคนอ่านข่าวจะมีการนำเสนอคลิปยาวๆมาจนถึงขนาดนี้แล้วแต่คนอ่านข่าวครับก็จะยังคงนำเสนอความคิดเห็นของครอบครัวคนอ่านข่าวว่าเขาแต่ละคนนั้นได้มีการคิดเห็นไว้ว่าอย่างไรทุกท่านสบายใจได้นะครับแต่ทว่าครับคนอ่านข่าวขอสักนิดหนึ่งได้ไหมครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคนขอให้กดไลค์ให้กำลังใจคนอ่านข่าวได้ไหมในการนำเสนอและกดติดตามมาเป็นครอบครัวคนอ่านข่าวกันด้วยถ้ายังไงก็ขอบพระคุณกันล่วงหน้านะครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านซึ่งความคิดเห็นที่คนอ่านข่าวกำลังจะหยิบยกมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังไปพร้อมกันนั้นเป็นความคิดเห็นที่มาจากคลิปวิดีโอนี้ครับเป็นคลิปวิดีโอที่ชื่อว่าระทึกเลยผู้ยังรู้นิมิตโลกอาจจะพังพินาศจากภัยธรรมชาติแผนที่จะเปลี่ยนไปเพราะว่าน้ำจะท่วมโลกประเทศไทยของเรานั้นจะยังคงเหลือเพียงบางส่วนหรือเปล่าทุกท่านครับเรื่องราวนี้นั้นก็ล้วนแล้วแต่จะเกี่ยวข้องกันและก็เกี่ยวโยงกันกับเรื่องราวที่ท่านได้รับฟังกันไปเมื่อสักครู่นี้ในตอนต้นคลิปวิดีโอดังนั้นครับทุกท่านครับได้โปรดเถอะนะกรุณาเนี่ยเมื่อรับฟังในส่วนของความคิดเห็นนี้เสร็จแล้วติดตามไปรับฟังเกี่ยวกับเรื่องราวที่มีการพูดถึงผู้ยังรู้นิมิตกันด้วยนะครับซึ่งวิธีการจะติดตามไปรับชมรับฟังกันแบบง่ายๆเลยสามารถดูได้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้ครับทุกท่านสามารถกดได้ที่ลิงก์ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับหรือใครที่สะดวกไปดูที่คอมเมนต์ก็สามารถดูได้ตรงคอมเมนต์แรกที่คนอ่านข่าวได้มีการปักหมุดเอาไว้นะครับเอาละครับทุกท่านครับมาดูกันนะครับกับความคิดเห็นแรกความคิดเห็นแรกครับมาจากคุณพี่ปาริชาติคุณพี่ปาริชาติครับได้มีการบอกว่าถ้าเราทำใจยอมรับกับทุกสถานการณ์
ที่จะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ก็จะไม่กลัวทุกข์ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาของโลกขอให้ทุกคนนั้นตั้งอยู่ในความไม่ประมาทคิดดีพูดดีทำดีโอ้โหทุกท่านครับท่านรับฟังแล้วท่านรู้สึกอย่างไรความคิดเห็นของคุณพี่ปาริชาติขอกราบขอบพระคุณจริงๆรู้ซึ้งถึงแก่นแท้ของความเป็นธรรมดาของโลกเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปกราบขอบพระคุณครับสาธุความคิดเห็นท่านต่อไปครับมาจากคุณพี่คุณพี่คุณครับได้บอกว่ามันก็เปลี่ยนตลอดเวลาอยู่แล้วค่อยๆเปลี่ยนไปแบบไม่รู้ตัวเราตายแล้วตายอีกอย่าไปตื่นเต้นเลยอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดคุณจะรอดคนเดียวได้ยังไงฟังแล้วก็สบายใจขึ้นมาทันทีครับอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะทุกท่านนะมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอยู่แล้วซึ่งมันค่อยๆเปลี่ยนไปโดยที่เรานั้นไม่รู้ตัวเลยซึ่งคุณพี่ท่านนี้ครับก็ได้เน้นย้ำบอกเลยว่าอย่าไปตื่นเต้นเลยอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเราจะรอดคนเดียวได้ยังไงซึ่งมันก็จริงอย่างคุณพี่เขาว่านะครับคนเรานั้นมีเกิดก็ต้องมีดับแต่สิ่งสำคัญนั้นก่อนที่เราจะดับเส้นทางที่เราอาศัยอยู่บนโลกใบนี้นั้นเราจะทำอะไรเราจะคิดดีพูดดีทำดีไปด้วยกันนะครับผมความคิดเห็นท่านต่อไปครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านมาจากคุณพี่วรัตน์คุณพี่วรัตน์ครับได้มีการบอกว่านาทีนี้ต้องรีบเตรียมกายเตรียมใจเร่งทำความดีให้มากที่สุดจะได้มีสติเมื่อภัยมาและนี่ครับทุกท่านครับก็คือความคิดเห็นทั้ง3ความคิดเห็นที่ได้มีการได้รับการกดไลค์มากที่สุดและทั้งยังได้มีการติดท็อปความคิดเห็นยอดนิยมเป็น3อันดับแรกนะครับผมแต่ทว่าครับทุกท่านครับไม่ต้องเป็นห่วงนะถ้าใครที่คอมเมนต์แล้วเกิดว่าคนอ่านข่าวนั้นอ่านแล้วประทับใจอ่านแล้วคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวคนอ่านข่าวท่านอื่นๆในการนำมาเสนอคนอ่านข่าวก็จะขออนุญาตหยิบยกความคิดเห็นนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับการกดถูกใจเป็นอย่างมากก็ตามหรือว่าจะไม่ได้รับการกดถูกใจเลยก็ได้ถ้าคนอ่านข่าวอ่านแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็จะหยิบยกมานำเสนอให้ท่านอื่นๆได้รับฟังกันนะครับแต่จะหยิบยกมาเพียงแค่1ความคิดเห็นเท่านั้นนะครับดังนั้นทุกท่านไม่ว่าจะคอมเมนต์อย่างไรไม่จำเป็นจะต้องได้รับการกดไลค์เป็นอย่างมากอย่างเดียวทุกท่านก็สามารถมีโอกาสในการนำเสนอความคิดเห็นให้ท่านอื่นๆได้รับชมรับฟังไปพร้อมกันได้นะครับผมเพราะว่าพวกเรานั้นคือครอบครัวเดียวกันครอบครัวคนอ่านข่าวความคิดเห็นที่คนอ่านข่าวกำลังจะหยิบยกมาเสริมให้พิเศษนั่นก็คือความคิดเห็นจากคุณพี่ศิรภพความคิดเห็นจากคุณพี่ศิรภพนั้นได้บอกว่าถึงเวลานั้นก็จะรู้เองว่าเป็นอย่างไรหาทางเอาตัวรอดให้ได้อย่าสติแตกแหกปากโวยวายเหมือนคนบ้าโลกบอบช้ำมามากแล้วเกินกว่าจะเยียวยาถึงเวลาที่ต้องปรับสมดุลใหม่โดยการลดประชากรโลกเหลือแค่บางส่วนหลังจากนั้นก็เริ่มต้นกันใหม่ความคิดเห็นของคุณพี่ศิรภพท่านนี้นะครับคนอ่านข่าวเชื่อว่าเขาคงจะปลงแล้วล่ะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของภัยต่างๆซึ่งคุณพี่ท่านนี้นั้นน่าจะไปถึงขั้นที่ผ่านไปทุกๆขั้นและปลงกับเรื่องราวต่างๆแล้วครับถ้ายังไงก็ขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีโดยที่เขาได้บอกและเน้นย้ำว่าหาทางเอาตัวรอดให้ได้แล้วก็อย่าไปสติแตกแหกปากโวยวายเหมือนคนบ้าเพราะว่าโลกใบนี้นั้นบอบช้ำมามากแล้วมากเกินกว่าจะเยียวยาได้แล้วถ้าถึงเวลานั้นเขาได้บอกว่าก็คือการปรับสมดุลใหม่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของประชากรโลกดังนั้นครับทุกท่านครับไม่ต้องไปตื่นเต้นอะไรกันมากนะทุกท่านนะเพียงแค่รับฟังเอาไว้เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้และก็เป็นการเสริมสร้างเกี่ยวกับเรื่องราวของสติให้เรานั้นใช้ชีวิตในแต่ละวันบนความไม่ประมาทคิดดีทำดีพูดดีทุกอย่างนั้นมีเกิดมีตั้งอยู่และมีดับไปเป็นธรรมดาของโลกใบนี้เอาละครับทุกท่านครับท้ายที่สุดนี้นั้นถ้าหากว่าท่านคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้นะครับและกรุณาช่วยกดไลค์เพื่อเป็นการให้กำลังใจกับโลกใบนี้
กดติดตามเพื่อมาเป็นครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยกันและกดรูปกระดิ่งเอาไว้เพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนทุกสถานการณ์แบบทันท่วงทีที่นี่ TRN TV คนอ่านข่าวขอขอบพระคุณครับ